เมนูแสนสนุกกับคิส DIY วันนี้มีไอเดียแปลงโฉมบราวนี่สีช็อกโกแลตที่คุ้นเคยให้มีสีสันสดใสไปทำบราวนี่แฟนซีพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะนำไวท์ช็อกโกแลตไปละลายก่อนค่ะ พอละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาผสมสีได้ตามใจชอบเลย ต่อมาก็นำไม้ไอติมมาเสียบที่บราวนี่แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไวท์ช็อกโกแลตสีต่างๆนะคะมาเทราดลงบนบราวนี่ได้เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะด้วยเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะบราวนี่แฟนซีสีสันสดใสคัลเลอร์ฟูลใช่ไหมล่ะที่สำคัญทำไม่ยากเลยนะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูสนุกๆเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ